สวัสดีครับพบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับวันนี้ผมพาพี่ๆมาอัปเดตต้นนี้ครับเป็นต้นพริกที่ผมใช้สารส้ม1ช้อนผสมกับน้ำเปล่า1ลิตรนะครับแล้วก็ราดลงไปที่พื้นเนี่ยครับเพื่อที่จะกำจัดมดในวันนั้นนะครับผ่านไปแล้ว5วันครับต้นพริกยังอยู่มดตายครับต้นพริกยังอยู่ต้นพริกยังสดชื่นสดใสอยู่เหมือนเดิมนะครับบางท่านที่เป็นห่วงว่าต้นพริกตายหรือเปล่ามดตายต้นพริกนี้ก็ตายไปด้วยผมก็เลยมาอัปเดตให้พี่ๆได้ดูกันนะครับว่ามันไม่ตายนะครับต้นพริกไม่ตายนะครับเพราะว่าสารส้มนี่นะครับสารส้มที่ผมใช้ในครั้งนั้นในวันนั้นนะครับ5วันผ่านมาแล้วนะครับเนี่ยครับมาอัปเดตให้ท่านเห็นว่าต้นพริกต้นนี้ไม่ตายนะครับมดไปเรียบร้อยมดไม่อยู่ครับบางท่านอาจจะสงสัยว่ามดตายหรือเปล่าหรือว่ามดมันหลบไปที่อื่นกลัวว่าถ้ามดหลบไปที่อื่นมันจะอพยพเข้าไปในบ้านนะครับปรากฏว่าผมก็ดูนะครับไม่เห็นมีมดนะครับแสดงว่ามันตายที่ใต้ดินหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับแต่ว่าไม่เห็นซากมดนะครับแถวนี้ก็ไม่มีร่องรอยของมดเลยนะครับแถวรอบๆนี้ก็ไม่เห็นนะครับไม่มีเลยเพราะว่าตอนนั้นมดเนี่ยมันทำรังอยู่ในกระถางนี้เลยผมก็เลยใช้สารส้มแล้วก็น้ำเปล่าผสมกันแล้วก็ราดลดลงไปที่กระถางนี้นะครับปรากฏว่าวันนั้นฝนตกครับและผมก็ไม่ได้ดูต่อมันฝนตกประมาณ1ชั่วโมงหลังจากนั้นผมก็มาดูปรากฏว่ามันไม่มีมดเลยนะครับเนี่ยแบบนี้เลยครับต้นไม้ยังอยู่นะครับท่านที่เป็นห่วงก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับที่ท่านเป็นห่วงบางท่านอาจจะบอกว่าเอ้ยทำไมไม่เอาสารส้มนี่แกว่งลงไปในน้ำเลยจะต้องไปบดให้เสียเวลาทำไมผมขออนุญาตนะครับสารส้มเนี่ยมันเป็นก้อนแบบนี้เราไม่สามารถที่จะวัดได้ครับว่าเราจะใช้1ช้อนต่อน้ำ1ลิตรได้ยังไงเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยเอาไปบดเพื่อที่จะวัดได้นะครับว่า1ช้อนมันปริมาณเท่าไหร่ถ้าใส่เป็นก้อนแบบนี้เราก็ไม่สามารถที่จะวัดจำนวนว่ามันมีปริมาณเท่าไหร่ผมใช้1ช้อนนะครับต่อน้ำ1ลิตรแล้วก็อยากจะขออนุญาตอธิบายให้พี่ๆได้ทราบกันนะครับว่าน้ำประปาที่เราใช้อยู่เนี่ยนะครับมีส่วนประกอบของสารส้มคลอรีนโซดาไฟกรดเกลือแล้วก็พอลิเมอร์ครับเพราะฉะนั้นเราใช้น้ำประปารดน้ำต้นไม้ก็ไม่เห็นมันจะต้นไม้จะตายนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องขออนุญาตอธิบายแบบนี้ครับว่าสารส้มเมื่อผสมกับน้ำแล้วก็รดต้นไม้ไม่ตายครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ให้ความเป็นห่วงนะครับผมก็เลยมาอัปเดตให้พี่ๆได้เห็นว่าต้นพริกต้นนี้ยังอยู่ครับไม่ตายนี่นะครับวันนั้นผมก็ถ่ายที่ตรงนี้แล้วก็มาถ่ายที่ตรงนี้ครับขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านขอบคุณและสวัสดีครับ